หลายเดือนที่แล้วผมตรวจว่าเป็นโรคซึมเศร้านะครับแล้วก็รักษากับนักบำบัดจิตแพทย์หลายคนกินยาก็ไม่หายแต่ผมเลือกที่จะสู้กับมันด้วยกีฬา BJJ ครับนี่คือท่า Real Naked Choke เป็นหนึ่งในท่าจับล็อกที่ฆ่าคนได้เป็นท่าคลาสสิกที่คนเล่นกีฬาต่อสู้ต้องเรียนครับเพราะในกีฬาต่อสู้แบบผสมผสานนี่คือท่าที่อันตรายที่สุดท่าหนึ่งเวลาที่เราโดนรัดคอแน่นๆแบบนี้เนี่ยเราสามารถสลบได้สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การขาดอากาศหายใจแต่เป็นการที่สมองและหัวใจถูกตัดขาดจากกันและกันการที่หลอดเลือดดำ internal jugular vein ถูกรัดทำให้เลือดจากสมองไม่สามารถลงไปยังหัวใจได้และการที่หลอดเลือดแดง carotid artery ถูกรัดทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมองจะขาดเลือดและขาดออกซิเจนมีงานวิจัยที่ให้ตำรวจมาลองถูกรัดคอดูพบว่าหลายคนจะหมดสติภายใน 9.5 วินาทีถ้าปล่อยเอาไว้นานๆสมองก็จะสามารถเสียหายและถ้านานมากๆก็สามารถตายได้นี่เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอย่างผมเพราะบางทีเราแค่อยากโดนรัดคอจะได้ตายไปซะเวลาที่ร่างกายเราอยู่ในอันตรายหรือเครียดจัดๆเช่นกำลังโดนล็อกคอแน่นๆร่างกายจะต้องตอบสนองซึ่งมักจะมีการตอบสนองอยู่2แบบคือถ้าไม่สู้ก็หนีเรียกว่า fight or flight ในโหมดต่อสู้ร่างกายจะเปิดสวิตช์พร้อมลุยเริ่มจากระบบประสาทจะกระตุ้นด้วยการหลั่งอะดรีนาลีนออกมาจากต่อมหมวกไตเพื่อไปกระตุ้นระบบต่างๆให้พร้อมปะทะสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือประสาทสัมผัสต่างๆจะตื่นตัวหัวใจจะปั๊มเลือดไปยังกล้ามเนื้อให้พร้อมใช้งานเลือดจะข้นขึ้นทำให้ถ้าเป็นแผลเลือดจะแข็งตัวไวการรับรู้ความเจ็บปวดต่างๆจะลดลงทำให้โดนต่อยโดนทุ่มแล้วไม่รู้สึกเจ็บพูดง่ายๆครับเหมือนเราแปลงร่างได้เป็นระยะเวลาสั้นๆแล้วเวลาที่เราอยู่ในโหมดต่อสู้เนี่ยเหมือนเราจะหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งทำให้เราลืมเรื่องเฮงซวยต่างๆในชีวิตไปได้สักพักหนึ่งความรู้สึกคือโลกเปลี่ยนสีจากสีเทาหม่นๆกลายเป็นสีแดงจากที่เคยจืดชืดกลายเป็นมีรสเผ็ดตื่นเต้นเร้าใจสุดๆคำว่า adrenaline junkie คือคำที่เอาไว้เรียกคนที่เสพติดความรู้สึกตื่นเต้นจากอะดรีนาลินจนมักจะแสวงหากิจกรรมเสี่ยงตายต่างๆทำจนเป็นงานอดิเรกพวกเราเสพติดการตกจากที่สูงความเร็วหรืออย่างผมก็เสพติดการถูกรัดคอหรือการต่อสู้เพื่อนๆหลายคนที่เป็นโรคซึมเศร้าและเล่นกีฬาต่อสู้มักจะพูดเสียงเดียวกันว่าลืมไปเลยว่าเป็นซึมเศร้าอยู่เพราะพอเราแปลงร่างปุ๊บทุกอย่างที่เป็นปัญหาในชีวิตดูไกลตัวไปทันทีไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ใหญ่แค่ไหนถ้าเรากำลังโดนรัดคออยู่ไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่นเลยครับนอกจากชิบหายแล้วทำยังไงดีให้รอดในขณะที่เรากำลังโดนรัดคออยู่ร่างกายก็จะวุ่นวายกับการตอบสนองและต่อสู้หายใจไม่ทันเหนื่อยเมื่อยปวดแสบกล้ามเนื้อทุกส่วนเพราะต้องพยายามดิ้นให้หลุดความรู้สึกทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันทำให้เราลืมไปชั่วขณะว่าเป็นโรคซึมเศร้าอยู่เวลามีเรื่องเฮงซวยอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตลองโดนรัดคอดูจะรู้ว่าโลกนี้ไม่ว่ามันจะเหี้ยแค่ไหนการหายใจก็รู้สึกดีเสมอปกติเวลาเรานึกถึงกีฬาต่อสู้ก็มักจะนึกถึงการยืนสู้กันเช่นต่อยเตะฟันศอกแล้วก็ชนะน็อกหรือว่าชนะคะแนนแต่มันมีกีฬาต่อสู้อีกประเภทหนึ่งก็คือการจับทุ่มจับกดแล้วก็ล็อกด้วยท่าต่างๆจนคู่ต่อสู้ยอมแพ้หรือไม่ก็สลบไปกีฬากลุ่มนี้เรียกว่า grappling ครับซึ่งยูโดมวยปล้ำแล้วก็ BJJ หรือว่า Brazilian Jiu-Jitsu เนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นในชีวิตจริงไม่มีใครล้มลงไปให้เราล็อกได้ง่ายๆดังนั้นกีฬากลุ่ม grappling ส่วนใหญ่ก็ต้องมีเทคนิคต่างๆเช่นการจับทุ่มหรือว่า take down ให้คู่ต่อสู้เนี่ยล้มลงก่อนจากนั้นก็มี position ต่างๆในการจับกดหรือว่าควบคุมเอาไว้ในท่าที่ได้เปรียบซึ่งถ้าเราต้องต่อสู้กับคนที่ตัวใหญ่กว่าแรงเยอะกว่าเนี่ยก็ต้องใช้เทคนิคเหล่านี้ในการทำให้เขาดิ้นจนหมดแรงก่อนหลังจากที่คู่ต่อสู้เหนื่อยแล้วก็สามารถที่จะจับล็อกจับหักข้อต่อหรือว่ารัดคอได้ด้วยท่าที่เรียกว่า submissionซึ่งในกีฬา BJJ เนี่ยมีท่า submission หรือว่าท่าล็อกให้เลือกเยอะมากเป็นร้อยเป็นพันท่าเรียนทั้งชาติก็ไม่หมดถ้าคุณถนัดการล็อกแขนก็ฝึกท่าอาร์มบาร์เพื่อทำลายเอ็นกล้ามเนื้อไบเซปถ้าถนัดล็อกขาก็ระเบิดเอ็นหัวเข่า ACL ด้วยท่าฮิลฮุกหรืออย่างผมถนัดล็อกข้อเท้าก็ใช้ท่าแองเกิลล็อกต่างๆทำลาย anterior talofibular ligament กีฬานี้คือสวรรค์ของเด็กเนิร์ดที่ชอบ anatomy ชัดๆถึงแม้ว่า BJJ จะมีท่าล็อกเยอะแต่เราไม่ต้องรู้ทุกท่าก็ได้อย่างน้อยๆเราก็ควรจะเข้าใจท่าพื้นฐานที่มักจะพบได้บ่อยๆดังนั้นก็ต้องเข้าคลาสเพื่อเรียนรายละเอียดของท่าและนำมาซ้อมเพื่อลองใช้ในการปล้ำจริงๆซึ่งการลองปล้ำจริงๆเนี่ยเรียกว่าการโรครับ
เวลาที่เราโรลหรือว่าลงแข่งกีฬา BJJ จะเป็นช่วงเวลาที่เราได้ใช้ร่างกายในการทั้งเอาตัวรอดและพยายามเอาชนะคู่ต่อสู้ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดหายไปจากการใช้ชีวิตแบบวิถีชีวิตยุคปัจจุบันแต่โดยธรรมชาติแล้วร่างกายมนุษย์ถูกโปรแกรมมาเพื่อให้สามารถเอาตัวรอดได้เวลาที่เราทำกิจกรรมที่ช่วยให้เราเอาตัวรอดได้ดีเช่นการออกกำลังกายขยับตัวเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือการแก้ปัญหาบางอย่างเนี่ยร่างกายจะให้รางวัลด้วยการหลั่งสารเคมีในสมองออกมาเรียกว่าโดปามีนทำให้เรารู้สึกดีกลไกนี้จะกระตุ้นให้เราอยากทำพฤติกรรมเหล่านี้ซ้ำๆแต่นั้นเวลาเราแก้ปัญหายากๆได้เช่นจากที่โดนล็อกคออยู่แล้วดิ้นหลุดได้ด้วยการใช้เทคนิคที่เรียนมาร่างกายก็จะหลั่งโดปามีนออกมาให้เป็นรางวัลทำให้เรารู้สึกดีสุดๆลองจินตนาการว่าถ้าเราเรียนรู้ท่ารบอันตรายต่างๆที่ไม่ใช่แค่เอาตัวรอดแต่เราสามารถฆ่าคนได้ด้วยมือเปล่าความรู้สึกเวลาที่เราสามารถโต้กลับได้และสามารถจับคู่ต่อสู้ล็อกได้เนี่ยทั้งอะดรีนาลินและโดปามีนทำงานพร้อมๆกันนี่คือความรู้สึกไฮที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ครับความรู้สึกนี้แตกต่างจากเหล้ายาเสพติดกัญชาและไม่ว่ายาอะไรที่ผมลองมาในโลกนี้ก็สู้ไม่ได้แม้กระทั่งยาซึมเศร้าก็ตามผมมีเรื่องจะสารภาพครับคือผมเลิกใช้ยาซึมเศร้าเองโดยที่ไม่บอกแพทย์ยาที่ผมใช้เนี่ยเรียกว่า SSRI หรือว่า Selective Serotonin Reuptake Inhibitor เป็นกลุ่มยารักษาโรคซึมเศร้าที่ออกฤทธิ์ด้วยการเพิ่มสารเซโรโทนินในสมองแต่ถึงมันจะปลอดภัยขึ้นชื่อว่ายาก็มีผลข้างเคียงนะครับเช่นง่วงซึมนอนไม่หลับประหม่าหงุดหงิดปวดหัวท้องเสียแต่ที่แย่ที่สุดเนี่ยคือผมใช้แล้วกลายเป็นซอมบี้ยิ่งทำให้เป็นโรคซึมเศร้าหนักกว่าเดิมการที่ผมใช้ยาแล้วแย่ลงเนี่ยปกติแล้วต้องไปพบแพทย์แต่ว่าหลังจากที่พบแพทย์หลายคนหลายครั้งก็ไม่ดีขึ้นสักทีทั้งหมดนี้ทำให้ผมตั้งคำถามกับหลายๆอย่างจนเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับโรคซึมเศร้ามากขึ้นแล้วก็ลงลึกขึ้นเรื่อยๆครับปัจจุบันมีหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบายสาเหตุของโรคซึมเศร้าและที่เรามักจะได้ยินก็คือเรื่องของการที่สารเคมีในสมองผิดปกติซึ่งทฤษฎีนี้นะครับถูกพูดถึงครั้งแรกในปี 1967 แล้วก็เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายเป็นต้นมาซึ่งสารเคมีตัวนี้ก็คือเซโรโทนินเป็นสารสื่อประสาทที่ส่งผลต่ออารมณ์ในคนที่ระดับเซโรโทนินปกติดีก็จะสามารถรู้สึกมีความสุขมีสมาธิผ่อนคลายและอารมณ์คงที่นอกจากนั้นเซโรโทนินยังส่งผลต่อการทำงานของร่างกายอื่นๆเช่นการเรียนรู้ความจำการนอนการย่อยอาหารดังนั้นคนที่มีระดับเซโรโทนินผิดปกติระบบการทำงานต่างๆในร่างกายจึงมักจะพังไปด้วยทฤษฎีเซโรโทนินและโรคซึมเศร้านี้ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆจากการสำรวจพบว่า 80% ของคนทั่วไปเชื่อว่าโรคซึมเศร้าเกิดมาจากปัญหาสารเคมีในสมองผิดปกติและข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็มักจะให้คำแนะนำหรือคำอธิบายไปในทิศทางเดียวกันในฐานะนักวิทยาศาสตร์เราไม่ควรจะเชื่อสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อเราไม่ควรเชื่อบุคคลไม่ว่าเขาจะเป็นหมอหรืออาจารย์ก็ตามแต่เราควรตั้งคำถามและหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเพื่อหาคำตอบกันในปัจจุบันมีงานวิจัยใหม่ๆระดับ Systematic Review ที่พบว่ายังไม่มีหลักฐานมากพอที่จะเชื่อมโยงเซโรโทนินกับโรคซึมเศร้าแน่นอนครับว่าเราไม่ต้องเชื่องานวิจัยนี้ 100% ก็ได้และผมก็ไม่ได้อยากให้คุณเชื่อในสิ่งที่ผมพูดด้วยแต่อย่างน้อยๆผมก็อยากจะสื่อสารว่าการตั้งคำถามและการแฟกต์เช็คเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะโรคซึมเศร้ามันซับซ้อนและมีปัจจัยต่างๆเยอะมากถ้าเราปักใจเชื่อทุกอย่างโดยไม่ตั้งคำถามเนี่ยเราอาจจะพลาดโอกาสในการที่จะเข้าใจอะไรอีกหลายอย่างเกี่ยวกับโรคนี้ครับตอนที่ผมเป็นโรคซึมเศร้าหนักๆเนี่ยมันกระทบคนใกล้ตัวแล้วก็การทำงานมากๆนะครับทีมงานผมบอกว่าผมเปลี่ยนไปคุยด้วยไม่รู้เรื่องคนที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดเนี่ยก็คือแฟนผมครับซึ่งต้องขอบคุณเขานะครับที่ไม่ยอมแพ้แล้วก็ชวนผมไปเล่นกีฬา BJJ เพราะเขารู้ว่าผมชอบกีฬาต่อสู้ตอนแรกเนี่ยผมก็ลังเลอยู่ตั้งนานเพราะว่าการจะไป BJJ ได้แต่ละครั้งต้องนั่งรถเป็นชั่วโมงแต่พอได้ไปครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกเลยครับว่านี่แหละคือสิ่งที่จะช่วยได้ในช่วงแรกเนี่ยในเมื่อบ้านผมอยู่ไกลดังนั้นไม่ว่ารถจะติดฝนตกน้ำท่วมผมก็ต้องฝ่าไปเล่น BJJ ให้ได้ครับจากตอนแรกที่ไปแค่สัปดาห์ละ1 ครั้งปัจจุบันเนี่ยผมย้ายบ้านไปอยู่ใกล้ๆยิม BJJ เพื่อให้สามารถไปซ้อมได้ทุกวันบางวันก็ไปซ้อม2 รอบวันไหนที่ยิมปิดหรือว่าไม่สามารถไปได้เนี่ยผมก็มี grappling dummy เอาไว้ซ้อม BJJ ที่บ้านคนเดียวครับแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยคงไม่ใช่อะไรที่จะแนะนำให้ทุกคนทำตามได้และ BJJ ก็คงไม่ใช่กีฬาที่ทุกคนจะชื่นชอบแต่สำคัญมากๆเลยครับว่ากีฬาเนี้ยคือสิ่งที่ช่วยชีวิตผมเอาไว้ครับ
ความรู้สึกกระตุ้นจากอะดรีนาลีนพุ่งพล่านมันทำให้ชีวิตผมมีสีสันมากขึ้นความรู้สึกดีจากโดปามีนหลั่งมันทำให้ผมอยากจะกลับไปเล่นอีกหลายๆครั้งผมไม่รู้ว่าถ้ากลับไปหาหมออีกเนี่ยหมอจะให้กินยาอะไรแต่ตอนนี้สาเหตุเดียวที่ทำให้ผมกลับมาทำงานได้ใช้ชีวิตตามปกติก็คือ BJJ ครับปัจจุบันถ้ามีคนบอกผมว่าเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยผมก็จะบอกว่าให้ไปพบแพทย์หรือว่านักบำบัดเพราะเอาจริงๆผมก็ไม่รู้จะช่วยคุณยังไงดีเหมือนกันครับอาการซึมเศร้าของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันแล้วก็มีปัจจัยต่างๆในชีวิตของคุณที่ผมไม่รู้แต่ไม่ว่าโรคซึมเศร้าจะเกิดมาจากเหตุผลอะไรทฤษฎีไหนจะผิดหรือถูกมันก็ไม่สำคัญเท่ากับที่เราได้ค้นหาแล้วก็เจอวิธีทางเอาตัวรอดของตัวเองซึ่งวิธีที่แต่ละคนอาจจะเชื่อมั่นแล้วก็เลือกใช้รักษาเนี่ยก็จะต่างกันในวันนี้ BJJ คือสิ่งที่ทำให้ผมอยากมีชีวิตต่อมีเป้าหมายใหม่ๆให้ก้าวข้ามผมลงทุนบินไปเรียนเพื่อเป็นกรรมการ BJJ ถึงภูเก็ตผมลงสมัครแข่งขัน BJJ ระดับนานาชาติไว้หลายรายการซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยนอกจากร่างกายที่แข็งแรงขึ้นตอนนี้ก็เป็นคนอายุ37ที่แข็งแรงกว่าตอนอายุ20กว่าครับต้องบอกนะครับว่าผมไม่เชื่อว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยสามารถจะหายขาดได้ปัจจุบันก็ยังมีบางวันที่อาการเนี่ยกลับมาบ้างดังนั้นเราควรเปิดใจให้กว้างทดลองแสวงหาแนวทางรักษาต่างๆตามที่ทรัพยากรของเราเอื้ออำนวยหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนได้เห็นการเชื่อมโยงและมุมมองใหม่ๆพบกันใหม่วิดีโอเอเซ่หน้านะครับ